โอ้หนูย้ายไปนู่นแล้วอ่ะนี่มีไต่ข้างบนด้วยอ่ะสวัสดีครับวันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมาเที่ยวไหนคะโป่งแย่งจังเกิลโคสเตอร์นะคะโปแยงนะครับจะมาเล่นซิปไลน์เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับอันดับแรกนะครับเราต้องซื้อเหรียญกันนะนี่เหรียญเป็นอย่างนี้นะครับคนละ150 บาทเด็กประมาณ5 ขวบก็เล่นได้แล้วนะครับนี่นะป๋องนะแนทนะมาด้วยนี่ตอนนี้นะคะพี่ปุ๋ยกับหนูยิ้มก็พร้อมแล้วนะคะแล้วก็เขาบอกอยู่ข้างหลังนู่นเลยเดี๋ยวเตรียมตัวแล้วนะคะตื่นเต้นหนูยิ้มตื่นเต้นไหมไปครับผมบ๊ายบายยาฮูไปนู่นแล้วหนูแย้มไปแล้วนะยาฮูหนูแย้มจับให้แน่นนะลูกเฮ้ยย้ำสนุกไหมโอ้แต่มันอันตรายนะถ้าเด็กเล็กๆอย่างนี้เล่นคนเดียวได้ไหมไม่ได้โอ้ตรงนี้ก็มีนิ่มนะเห็นไหมเขามีปีนป่ายด้วยตรงนู้นนะครับข้างบนก็มีซิปลิงเห็นไหมเขาโหนตัวมาเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวจะมีคนมาทางนี้ด้วยนะโอ้ดูดิดูยิ้มแย้มเขามีขึ้นข้างบนเลยอ่ะมีคนเล่นข้างบนด้วยดูมีคนเล่นไต่เดินไต่ข้างบนน่ะดูดินี่มีไต่ข้างบนด้วยอ่ะโอ้นี่เขามีเล่นข้างบนด้วยอ่ะถึงแล้วเอาแล้วครับตอนนี้หนูยิ้มแย้มจะไต่เลือกค่อยๆไปนะสูงนะโอ้หนูแย้มไปนู่นแล้วอ่ะก็ให้ไต่ไปนะ